คุณอยากรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่น คนสำเร็จมักมีทักษะ มีไหวพริบและมีกลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนได้อย่างแยบยลกันทั้งนั้น คนพวกนี้แทบจะไม่เคยถูกปฏิเสธ แทบจะไม่เคยมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่น แทบจะไม่เคยล้มเหลวในสิ่งที่คาดหวัง และแทบจะไม่เคยพลาดที่จะสร้างเพื่อน สร้างคอนเน็กชันและสร้างโอกาสที่พวกเขาต้องการ พวกเขาคือนักพูดที่ยอดเยี่ยม คือนักขายที่มีเสน่ห์ คือนักจูงใจที่เก่งกาจคือคนที่ก้าวหน้าที่สุดในองค์กร คือผู้บริหารที่มีตัวจับยาก พวกเขาคือคนที่สำเร็จและรวยสุดๆ เพราะพวกเขาคือคนส่วนน้อยที่มีจิตวิทยาในการเอาชนะใจคนในระดับเซียน ข่าวดีก็คือสิ่งเหล่านี้มันสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ ทุกความสำเร็จของคุณล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถในการเอาชนะใจคน จิตวิทยาในการเอาชนะใจคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะทุกสิ่งที่คุณทำคุณต้องทำร่วมกับคน อย่างเวลาคุณไปสมัครงาน คุณก็ต้องเอาชนะใจคนที่สัมภาษณ์คุณ เวลาคุณอยู่ในที่ทำงาน คุณก็ต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย ถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจหรือเป็นนักขาย คุณก็ต้องเอาชนะใจลูกค้า และถ้าคุณอยากสร้างเพื่อน สร้างคอนเน็กชันอยากหาคนคอยช่วยเหลือและสนับสนุน คุณก็ต้องเอาชนะใจคน ทุกความสำเร็จของคุณล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถในการเอาชนะใจคน จะมีใครบ้างที่ปฏิเสธว่าเราไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบคนเพราะความประทับใจครั้งแรก แน่นอนว่าเราให้คะแนนความชอบ ความนับถือ และความเชื่อถือกับคนที่เราเจออย่างน้อย 50%ตั้งแต่แรกเห็น ส่วนเขาจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่นั้นค่อยว่ากันทีหลัง เราจะตัดสินใจคนอื่นที่ภาพลักษณ์ที่เราเห็นก่อนเสมอ ดังนั้น ถ้าคุณคิดจะเอาชนะใจคน การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเอง คือสิ่งแรกที่คุณต้องไม่พลาด เพราะถ้าคุณพลาดแล้วคุณอาจพลาดเลย ไม่มีโอกาสครั้งที่2ที่จะสร้างความประทับใจในครั้งแรกอีก แม้บางครั้งคุณทำให้คนไม่ชอบคุณตั้งแต่แรกเห็น แล้วคุณอาจไปตามแก้ตัวทีหลังได้ แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะไปเปลี่ยนความรู้สึกที่เขาจดจำเกี่ยวกับตัวคุณตั้งแต่เจอกันครั้งแรกได้ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองเป็นเรื่องจำเป็น อย่าบอกว่าคุณไม่แคร์ ไม่แคร์ว่าใครจะมองคุณอย่างไร เพราะถ้าคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ลืมไปได้เลยเรื่องที่คุณจะเอาชนะใจคน และคุณก็ลืมไปได้เลยเรื่องที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะถ้าแค่ด่านแรกที่ต้องทำให้คนชอบคุณ คุณยังไม่ผ่าน คุณจะไปคุยกับใคร จะไปสมัครงานที่ไหน จะไปทำงานหรือไปร่วมธุรกิจกับใคร มันก็คงยากที่คุณจะประสบความสำเร็จ การที่คุณจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเอง และสร้างความประทับใจครั้งแรกให้ทุกคนที่เจอคุณได้ คุณต้องแต่งตัวให้ดีและมีบุคลิกภาพที่ดี ลองนึกถึงคนที่คุณเจอครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูด รู้สึกสนใจในตัวเขา และรู้สึกเชื่อถือในตัวเขา นั่นแหละคือภาพลักษณ์ที่คุณต้องมี การแต่งตัวดูดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โดยรวมๆแล้ว การแต่งตัวดูดีก็คือการแต่งตัวภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะกับบุคลิก น่ามองและเข้ากับกาลเทศะ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปถือว่าคุณยังแต่งตัวไม่ดูดี ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นโดยใช้หลักการ 5 ข้อที่บอกมา ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ให้คิดว่าคุณอาจไปเจอใครที่ไหนก็ได้ อาจไปเจอคนสำคัญ เจอคนที่คุณชอบ เจอคนที่คุณสนใจ หรือคนที่อาจให้โอกาสดีๆกับคุณได้ และคุณคงไม่อยากให้เขาเมินใส่คุณ หรือตัดสินคุณเพราะการแต่งตัวแย่ๆ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ไปทำอะไร หรือไปเจอใคร คุณก็ควรแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อน มันคือการสร้างความประทับใจแรก First Impression แม้การแต่งตัวจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด เพราะจริงๆ แล้วการแต่งตัวดูดีมันดึงดูดสายตาคนได้ไม่นาน มันต้องมีบุคลิกภาพที่ดีด้วย โดยพื้นฐานแล้ว คนที่มีบุคลิกภาพที่ดี ก็คือคนที่พูดจาดี วางตัวดี นั่ง
ยืนและเดินอย่างสง่างาม ถ้าคนอื่นมองคุณแล้วรู้สึกชอบและสะดุดตา มันจะยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้น การเรียนรู้และฝึกฝนเรื่องบุคลิกภาพสามารถทำได้ง่ายๆ แค่คุณลองมองหาคนที่มีบุคลิกภาพดี แล้วเอามาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาบุคลิกภาพของคุณ ไม่ต้องถึงกับเรียนแบบให้เหมือนทุกอย่าง เพราะคนที่มีบุคลิกภาพดีต้องมีความเป็นตัวของตัวเองที่ชัดเจนด้วย ถ้าคุณอยากสร้างความประทับใจครั้งแรกให้ทุกคนที่เจอคุณ คุณต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงตัวเองให้ดูดีและโดดเด่นขึ้น ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจในตัวคุณตั้งแต่เจอกันครั้งแรก คุณควรจำกฎ3ข้อนี้ไว้ การถาม ชม และถ่อมตัว คือเคล็ดลับในการสร้างความประทับใจในการทำความรู้จักกัน ที่ทำให้ทุกคนชอบคุณ ก่อนอื่น คุณต้องเข้าใจก่อนว่า การทำให้คนอื่นประทับใจในตัวคุณมันไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวคุณ แต่มันคือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาต่างหาก คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่าการคุยโม้โอ้อวดเรื่องตัวเองจะทำให้ทุกคนชอบ แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม การทำแบบนั้นจะทำให้คนอื่นไม่ชอบ ทุกครั้งที่คุณคุยกับคนที่เพิ่งเจอกันและทำความรู้จักกัน คุณต้องจำเอาไว้ว่าเขาคือคนสำคัญและพิเศษ คนส่วนใหญ่จะชอบพูดเรื่องของตัวเอง ถ้าคุณอยากให้พวกเขารู้สึกดี คุณต้องถามเรื่องของเขามากกว่าพูดเรื่องของตัวเอง เพราะการถามคือการแสดงความสนใจ มันจะทำให้พวกเขารู้สึกดีและรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ แล้วพวกเขาจะรู้สึกชอบคุณอย่างไม่มีเหตุผล ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร ให้คุณพูดในแง่ดีเกี่ยวกับพวกเขา ปกติเวลาคนเราเพิ่งรู้จักกัน ส่วนมากก็จะคุยเรื่องงาน เรื่องอาชีพ งานอดิเรก ความชอบ ความสนใจ เพื่อน สังคมและการใช้ชีวิต คุณก็แค่ต้องหาข้อดีเกี่ยวกับตัวเขาให้เจอ แล้วกล่าวชมพวกเขาอย่างจริงใจ การชมเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการแต่งตัว ถ้าชมแล้วทำให้พวกเขายิ้มได้ คุณก็ได้คะแนนเพิ่มแล้ว ไม่ว่าคุณจะคุยกับคนที่เหนือกว่าหรือด้อยกว่าคุณ ก็ไม่มีใครชอบฟังคนคุยโวโอ้อวด เพราะฟังแล้วมันรู้สึกหมั่นไส้ ดังนั้นคุณควรถ่อมตัวเอาไว้ก่อน การถ่อมตัวไม่ได้หมายถึงทำตัวต่ำกว่าคนอื่น แต่มันหมายถึงการไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่น เวลาที่คุณคุยกับคนที่เหนือกว่าคุณ พวกเขาอาจจะชมคุณ เพราะคนระดับนี้จะฉลาดและเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณต้องฉลาดกว่าด้วยการถ่อมตัวเข้าไว้ เพราะถ้าคุณโอ้อวดตัวเองเมื่อไหรมันจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนหลงตัวเอง และพวกเขาอาจจะไม่ชอบคุณ เมื่อไหร่ที่คุณต้องคุยกับคนที่ด้อยกว่าคุณ สิ่งที่ห้ามแตะต้องเลยคือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณ อย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่าเขาและเหนือกว่าเขา แต่ให้เน้นพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณและเหนือกว่าคุณ อาจเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณต้องหามันให้เจอ คุณต้องพูดเพื่อเอาใจเขาไม่ใช่พูดเพื่อเอาดีใส่ตัว เพราะมันคือสุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้คนอื่นชอบคุณ คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจะชอบฟังมากกว่าพูด เพราะพวกเขาฉลาด พวกเขารู้ว่าพูดมากคนจะไม่ชอบ แต่ถ้าฟังมากคนจะชอบ พวกเขาก็เลยฟังมากกว่าพูด มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทน เพราะคนส่วนใหญ่ชอบพูดมากกว่าฟังอยู่แล้ว คนเราอยากพูดสิ่งที่คิดเสมอ ไม่มีใครอยากฟังสิ่งที่คนอื่นคิดหรอก และยิ่งเรื่องที่คนอื่นคิดและพูดออกมาขัดแย้งกับสิ่งที่คิด ก็จะยิ่งไม่อยากฟัง แต่ถ้าคุณฝึกตรงนี้ได้ ฝึกที่จะฟังมากกว่าพูดได้ ฝึกที่จะอดทนฟังสิ่งที่ไม่เข้าหูได้ คุณจะดูเป็นผู้นำ น่ายกย่อง และมีคนชอบมากกว่าไม่ชอบ ดังนั้นจงฝึกทำตัวอย่างคนที่สำเร็จทำ ฝึกที่จะฟังมากกว่าพูด ไม่ว่าจะสนทนากับใคร ให้เขาเป็นฝ่ายพูดก่อน การเป็นฝ่ายพูดทีหลังถือเป็นการให้เกียรติคู่สนทนา นอกจากว่าเขาจะเงียบจนไม่มีเรื่องจะพูด คุณค่อยเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาเอง การให้อีกฝ่ายเริ่มบทสนทนา มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าเขาสนใจเรื่องอะไร
การสนอกสนใจคุยในหัวข้อที่พวกเขาสนใจมันจะทำให้การสนทนาไม่น่าเบื่อบางครั้งการสนทนาอาจยืดยาวคุณก็ต้องฟังพวกเขาพูดให้จบฟังด้วยความอดทนนิ่งและใจเย็นถึงคุณจะชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่พวกเขาพูดถึงคุณจะรู้สึกไม่เห็นด้วยก็อย่าไปขัดจังหวะที่เขากำลังพูดเพราะมันคือมารยาทของคู่สนทนาที่ดี คุณต้องฟังเขาพูดให้จบก่อน จากนั้นก็โต้ตอบบ้าง เพื่อแสดงว่าคุณสนใจฟังสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ การฝึกโต้ตอบในเชิงรับฟังเช่น ครับ ค่ะ ใช่ ถูก หรือแค่พยักหน้าเพื่อแสดงการรับรู้รับฟัง มันจะทำให้พวกเขารู้สึกดีที่ได้สนทนากับคุณ วิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจทุกครั้งที่เจอกันคือจำชื่อและรายละเอียดของเขาให้ได้มากที่สุดเมื่อเขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณก็มีโอกาสเป็นคนสำคัญของเขาไม่มีใครลืมคนที่จำตัวเองได้เป็นอย่างดียิ่งคุณจำชื่อและรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเขาได้มากเท่าไหร่มันจะทำให้พวกเขาประทับใจในตัวคุณมากเท่านั้นดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอใคร ทักทายเขาด้วยชื่อเป็นอันดับแรก แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเล็กน้อย ถ้าคุณจำไม่ได้ให้ถามเขาอีกครั้ง มันไม่เป็นการเสียมารยาทที่คุณจะถามชื่อและรายละเอียดของคนที่คุณอยากจดจำ เพราะคุณจำไม่ได้ตอนที่เจอกันครั้งแรก มันแค่จะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ดังนั้นอย่าเขินอายที่จะถามอะไรแต่ต้องจดจำให้ได้ เมื่อเจอกันครั้งที่สอง คุณจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ คนส่วนใหญ่มักจะเน้นสร้างความประทับใจในช่วงเวลาที่สนทนาจนมองข้ามความสำคัญของการทักทายและการบอกลา พวกมืออาชีพจะไม่ทำแบบนั้น พวกเขาจะรู้ว่าการทักทายและการบอกลาถือเป็นโอกาสสำคัญยิ่งในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่าย พวกเขาจะไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้และพวกเขาจะทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณเองก็สามารถทำให้ใครบางคนประทับใจได้ตั้งแต่การทักทายจนถึงการบอกลาแน่นอนว่าช่วงเวลาในการสนทนาเป็นสิ่งสำคัญแต่คุณก็ต้องทำให้เขารู้สึกดีทั้งตอนที่ทักทายและตอนที่บอกลาด้วยถึงจะทำให้การพบเจอกันตรึงใจเขาได้สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดีคือการได้เป็นคนสำคัญการให้ความสำคัญทำได้ง่ายๆไม่ต้องเสียเวลามากมาย คุณอาจใช้เวลาแค่1 นาทีทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญโดยการยิ้มและทักทายเขาด้วยการถามคำถามสัก1 คำถามที่สำคัญอย่าหยุดคุยกับใครแล้วจู่ๆก็เดินจากไปเฉยๆเพราะคุณจะทิ้งความรู้สึกไม่สำคัญไว้ให้เขาโดยไม่รู้ตัวคุณต้องให้ความสำคัญกับการบอกลาด้วยไม่ว่าคนที่คุณคุยด้วยจะเป็นใครก็ตามคุณอาจจะทิ้งท้ายด้วยคำว่า แล้วเจอกันใหม่หรือไว้เจอกันอีกเพื่อทำให้เขารู้สึกสำคัญและทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยากเจอเขาอีกการรู้จักใช้จิตวิทยาอย่างเหมาะสมคือการสร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้จิตวิทยา1%ทำให้คุณเหนือคนขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ